สุดจะเป็นเนื้อทรายน้ำตาลอ่อนจะเป็นน้ำมันอายุในป่านะครับเราจะเตรียมกล้วยเราจะเตรียมเสาทิศนะครับทุกเสาโอ้เราจะให้อาหารสิงโตอยู่ประมาณวันละ5 กิโลครับต่อตัวต่อวันเนื้อครับเนื้อกับไก่นะครับเวลาไปนะครับบางวันก็มีเด็กดื้อนะครับลูกบอย700 โลอายุ40 ปีทางโน้นขวามือถ้ามิวหล่นลงไปนี่พ่อช่วยไม่ได้เลยนะเรียบร้อยเลยนะ5ก็ได้15ตัวนี้มีหมูเด้งอยู่กี่ตัวนับสิพ่อคิดว่ามัน3นะนับใหม่สิมันยังไม่ออกไข่เลยนับตัวเองด้วยหมูเด้งโอเคครบ3ตัวเต้นหน่อยไหนมันมาจากประเทศอะไรแต่หนูว่ามันน่าจะมาจากมองโกมองว่ามันคงน่าจะเป็น10 ปีนี่เหรอเพื่อนระวังตามเพื่อนลูกเขาเรียกว่าอะไรกระจกเทศใช่ไปแล้ว